สวัสดีครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ผมจะมาสอนการขึ้นงาน Hard Surface แบบขั้นเบสิกนะครับซึ่งขั้นเบสิกของผมจะเป็นงานประเภท Cosmetic นะครับ Packaging ทั้งหลายของ Cosmetic เราสามารถขึ้นงานได้ไม่ยากมากนักนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเรียนรู้สายงาน Hard Surface นะครับตัวโฟมหลอดโฟมตัวนี้ผมจะนำเอาภาพ reference นะครับอันนี้จะเป็นภาพ reference ที่ผมทำขึ้นมาซึ่งผมจะพยายามเก็บรายละเอียดอย่างเช่นตัวฝานะครับตัวเนี้ยจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดของงานหลอดโฟมนะครับแต่ส่วนด้านบนเราไม่จำเป็นต้องทำให้เชฟเหมือนแบบ 100% ก็ได้นะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องหาภาพ reference ที่เป็นหลอดโฟมล้างหน้าขึ้นมา1ตัวนะครับจะเป็นแบบไหนก็ได้หรือว่าจะเอาแบบผมก็ได้นะครับเข้าไปหาใน Google นะครับไม่ยากแล้วก็กดชิป A นะครับมาที่ Image แล้วก็มาที่ Reference นะครับแล้วก็เลือกภาพขึ้นมาตามนี้ที่ผมเลือกไว้ก่อนแล้วนะครับโอเคอันดับแรกเราจะมาปั้นตัวฝาหลอดก่อนเราเอาทรงกระบอกขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับค่า vertice เหลือ24นะครับจากนั้นก็ปรับขนาดเลื่อนลงมานะครับปรับขนาดให้ได้ใกล้เคียงเพราะว่าตัวนี้หลอดโฟมตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในมุมตรงนะครับมันก็เลยจะดูเบี้ยวนิดนึงนะครับเพราะว่า perspective มันไม่ได้ยิงถ่ายภาพตรงๆนะครับโอเคเสร็จแล้วเรามาใน Edge Mode นะครับเพิ่ม Loop Cut เอามาวางไว้สักประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เริ่มเข้ามาใน Vertex Mode แล้วก็ใช้มีดนะครับในการดราฟอันนี้ผมจะใช้ Machine Tools อันนี้จะเป็น Mesh Machine นะครับในการ Symmetry นะครับหลังจากนั้นเราค่อยๆจะเพิ่ม Edge Loop เข้ามานะครับหลักๆก็คือพยายามทำให้มันเป็นควอร์ตเมื่อเราได้ทรงเนี่ยนะครับใกล้เคียงแล้วนะครับแล้วก็มาเลือก
เฟดทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็ Inset มันไปทีหนึ่งนะครับก็ delete face ไปนะครับแล้วก็ grid fill ให้ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวฝามันจะมีเว้าลงไปนิดนึงเราก็เราลองใช้เป็นตัวนี้นะครับ proportional editing นะครับเราก็เลือกเฟส2ตัวนี้นะครับปรับมันเข้ามานิดนึงเสร็จแล้วผมจะพยายามทำให้ตัวเฟสตรงนี้มันระนาบเดียวกันนะครับให้มันตรงแล้วกด S Y 0นะครับเรารวมมันนี้เข้าไปด้วยแล้วก็ขยับมันเข้าไปนิดนึงนะครับให้มันเว้าเพราะว่าเวลาเราเปิดฝานะครับมันก็จะเว้าแบบนี้นะครับโอเคตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เราจะทำเป็นรอยตัดระหว่างฝาบนกับฝาล่างนะครับกด S Z 0นะครับตัวฝาตรงนี้เส้นตัวนี้ก็จะตรงแล้วนะครับหลังจากนั้นเราตัวภาพ reference ตรงนี้ขอบมันต้องคมขอบด้านนอกมันต้องคมนะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำอะไรนะครับชิป D Backup มันไว้ก่อนนะครับสร้างโฟลเดอร์ Backup ไว้ก็ได้แล้วก็ใส่ Backup เข้ามานะครับแล้วก็ปิดไปก่อนนะครับเวลามีปัญหาอะไรเราสามารถแก้ไขได้ย้อนกลับมาใช้ตัวเดิมได้นะครับแล้วเราก็ลองเพิ่ม Support Edge นะครับเพื่อให้ขอบมันคมส่วน Edge ตัวนี้ให้เราขยับมันเข้ามานะครับด้านบนด้านล่างก็เลือกเฟสแล้วก็ Inset เข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ Delete เฟสไปใช้ Grid Fill นะครับ
เค เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม Support Edge นะครับบนล่าง เราก็ใส่ Sub D Modifier เข้าไปนะครับ แล้วก็เฉด Smooth นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันโอเคตัวขอบตัวนี้ใกล้เคียงนะครับในส่วนของตัวนี้เราถ้าฝาของเขาเนี่ยตรงฝาล่างเนี่ยมันมีความโค้งเยอะนะครับเราสามารถปรับได้เหมือนกันเราก็แค่แล้วก็เปิดนะครับมันก็จะมีความโค้งเพิ่มขึ้นนะครับแต่ในตัวอย่างเนี่ยผมทำให้มันเป็นขอบคมแล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆถ้าอยากให้โค้งเนี่ยเราต้องมาปรับให้ตัว Support Edge มันมีความระยะห่างที่กว้างขึ้นนะครับมันก็จะตัว Sub D Modifier มันก็จะคำนวณขึ้นมาแล้วมันก็จะโค้งมากขึ้นนะครับโอเคเมื่อเราได้ฝาแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องแยกฝาบนกับฝาล่างนะครับตัวนี้ผมก็เข้ามาที่ Face Mode แล้วครับแล้วก็เปิดให้มันเห็นหมดเพื่อที่ผมจะคุมนะครับแล้วก็กดที่Separate Selection นะครับก็จะแยกฝาบนกับฝาล่างแล้วนะครับเราก็ตั้งชื่อใหม่นะครับส่วนนี้ถ้าเราไม่ได้โมเดลตัวพาร์ทข้างในอย่างเช่นต้องมีรูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยไปได้เลยนะครับไม่ได้จำเป็นนะครับถ้าไม่ได้ที่จะเอาไปทำแอนิเมชันเพื่อให้มันขยับได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคเสร็จแล้วปัญหาที่เราต้องเจอก็คือความโค้งรอบๆมันเสียไปนะครับฉะนั้นเราต้องทำให้ความโค้งมันกลับมาเหมือนเดิมผมเพิ่มลูกบากใช้ค่าเดิมนะครับปรับขนาดเลื่อนมันลงมาตรงนี้นะครับ Release ลบเฟดด้านบนด้านล่างออกแล้วก็ใส่ซับดีไปสัก4นะครับแล้วขยายคุมมันขึ้นมาอย่างนี้ผมก๊อปมา2อันนะครับอันบนนะครับเรามาเพิ่มชิงแรปนะครับก่อนที่เราจะใช้ชิงแรป modifier เราต้องมากำหนด vertex group ก่อนนะครับเราก็เข้ามาที่ data นะครับ vertex group เราก็เลือกเฉพาะส่วนที่อยากจะให้มันโค้งนะครับให้พื้นผิวมันโค้งกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ที่ไม่เกี่ยวเราเอาออกไปก่อนนะครับแล้วเราก็กดบวกกด assign นะครับเสร็จแล้วเรากลับมาที่ชิงแรปนะครับ target เราเลือกเป็น base 1นะครับตัว vertex group แล้วก็เลือก group พื้นผิวก็จะกลับมาโค้งเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับเห็นไหมครับพื้นผิวนี่มันเสียไปเรากลับทำให้มันโค้งมาเหมือนเดิมนะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องสังเกตเลยก็คือมันอาจจะมีความเพี้ยนไปบ้างนะครับ
เราจะใช้มาดูนะครับเราจะใช้ modifier ตัวนี้นะครับ edit vertex weight edit นะครับเสร็จแล้วเราเลือก vertex group นะครับแล้วเราก็ลองเล่นกับตัว modifier นะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับวิธีการดูก็คือเราต้องเข้ามาในที่vertex plane นะครับแล้วเราก็ดูตัวขอบตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เราใช้ sub d modifier ทำให้ไม่สามารถกำหนดว่าตรงจุดนี้มันจะเป็นแดงกับน้ำเงินก็คือไม่มีค่าอะไรที่แอพพลายลงไปนะครับของตัวชิงแรปนะครับเวลาเราใส่ซับดีมันจะเฉลี่ยตรงนี้ขึ้นมาทำให้ตรงเนี้ยบางทีมันจะเกิดเป็นอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลองเล่นดูได้ว่าอันไหนจะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับโอเคเมื่อได้แล้วให้ทำการพาเลนต์ตัวเบสกับตัวฝาบนนะครับเอาไว้เพราะว่าเวลาเราจะขยับไปตรงไหนถ้าเราไม่ได้พาเลนเอาไว้มันจะเพี้ยนนะครับผมจะทำให้ดูถ้าเราไม่ได้พาเลนเอาไว้เวลาเราขยับนะครับเห็นไหมครับมันจะเพี้ยนฉะนั้นเราต้องพาเลนเอาไว้เสมอนะครับต่อมาเราก็จะมาทำฝาล่างนะครับทำเหมือนฝาบนเลยนะครับเราก็เลือกแล้วก็ Copy อะไรก็ได้นะครับเลือก2 Object แล้วเราก็ Ctrl L นะครับ Copy Modifier Vertex Paint นะครับ Shrink Wrap เดี๋ยวเราเอาตัว Vertex Group ออกไปก่อนนะครับตัวเบสเราเลือกเป็นเบส2นะครับเสร็จแล้วเราต้องมาเลือกตัวขอบที่ต้องการนะครับแล้วก็มาที่ Data เหมือนเดิมกด Assign ไปนะครับ Vertex Group เราก็เลือก Group ไปนะครับ
เคเพิ่มเหมือนเดิมครับ Vertex Weight Edit โอเค อันนี้ก็ถือว่าพอได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับตัว Topology ให้มันดีกว่านี้ได้นะครับโอเคให้มันดูสมูทขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็ปรับ Topology กันใหม่นิดหนึ่งเวลาเราทำงานกับงาน Hard Surface เรื่องความโค้งสำคัญนะครับในตัวนี้อาจจะไม่เพอร์เฟกเท่าไหร่เท่ากับตัวงานนี้นะครับที่ผมทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับถ้าเป็นงานตัวนี้ผมปรับ Topology จนมันดีขึ้นซึ่งเราต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้จะสวยกว่าแต่ว่าอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเราจะได้เห็นภาพกันนะครับว่ามันทำกันยังไงนะครับแล้วเราก็ Talent เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วผมก็ขยับตัวชิ้นล่างขึ้นมาโอเคเราก็จะได้ฝาแล้วนะครับโดยที่ความโค้งตรงนี้กลับมาใกล้เคียงกับของเดิมนะครับเราแค่ต้องมาแก้อะไรตรงนี้ใหม่นะครับให้มันดูสวยขึ้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเราจะทำตรงหลอดนะครับหลอดแล้วก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เพิ่มค่า vertice เป็น36แล้วกันนะครับก่อนเพิ่มผมเอา origin point 3D cursor ไปที่ origin point ก่อนแล้วก็เพิ่มใหม่นะครับแล้วก็ขยับปรับขนาดมันนะครับเลือกฝาด้านบนนะครับแล้วก็ X แล้วก็เลื่อนกด G นะครับกด Z แล้วก็กด S นะครับ Scale เสร็จแล้วเราจะ Scale ด้านข้างนะครับ SY นะครับเราปิด Reference ได้เลยนะครับโอเคเราก็จะได้ตัวฝาด้านบนแล้วตัวหลอดด้านบนแล้วนะครับต่อมาเราก็แค่ Apply Scale แล้วก็เพิ่มลูปคัทเข้าไปนะครับ
แล้วก็เชื่อมจุด vertice ด้านบนส่วนด้านล่างเราก็ insert เข้ามานะครับแล้วก็ delete space ไปแล้วก็ grid fill นะครับแล้วก็ลองใส่ sub d modifier เข้าไปเลยนะครับเราก็จะได้หลอดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปรับขนาดให้มันดูคล้ายกับของจริงมากที่สุดนะครับส่วนด้านบนผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนที่มันเป็นหลอดหนีบด้านบนอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วผมไม่แนะนำให้โมเดลขึ้นมาเป็น geometry เพราะว่ามันจะซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากมากกว่านะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมเปิดขึ้นมาก่อนตัวนี้นะครับผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเวลาเราโมเดลขึ้นมาแล้วมันมีข้อเสียยังไงนะครับเห็นไหมครับตัว geometry มันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับเพราะว่าต้นฉบับมันมีซอยตัวหนีบมันมีซอยยิบย่อยมากกว่านะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันยิบย่อยมากอันเนี้ยผมเพิ่ม geometry เข้าไปแล้วก็เพิ่มทำเป็นหนีบแบบเนี้ยถ้าอยากจะให้มันเล็กลงไปมากกว่านี้ผมต้องเพิ่ม geometry ขึ้นไปมากกว่านี้นะครับฉะนั้นมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเราก็แค่ทำแบบนี้ก็พอนะครับเราอาจจะแค่ขยับตัวนี้ให้มันเล็กลงนะครับให้มันเหมือนเป็นรอยหนีบหลอดนะครับเสร็จแล้วเราก็แค่เพิ่ม Spot Edge นะครับให้มันตัดให้มันเหมือนเป็นรอยหนีบอย่างนี้ก็พอแล้วเราก็แค่ UV Unwrap แล้วก็เอา Texture มาใส่นะครับอันนี้คือข้อแนะนำของผมอย่าไปปั้นขึ้นมาเองนะครับอันนี้เราก็จะได้หลอดที่มีโทโปโลจีที่สวยแล้วนะครับอันนี้เป็นบทเรียนง่ายๆที่ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้ซึ่งในอนาคตเดี๋ยวผมเอาแพคเกจจิ้งที่มีรูปทรงพื้นฐานมาทำให้ดูกันดีนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ